Asset Story วันนี้นะคะเราจะมาสรุปรวมบ้านทั้งหมดในปี 2024 ค่ะโดยเจรู้สึกว่าบ้านในปีนี้ค่ะมีหลายๆหลังที่ดีไซน์และฟังก์ชันดีมากเลยนะและเจอยากให้เกียรติกับพี่ๆ Developer ทุกท่านที่เขาทำบ้านออกมาสู่ตลาดนะคะเพราะว่าบ้านแต่ละหลังเขามีคาแรคเตอร์ที่ชัดและดีจริงๆค่ะฉะนั้นแล้วปีนี้เจจะไม่ขอจัดอันดับนะคะแต่ว่าอยากจะนำบ้านแต่ละหลังนะคะกลับมาพูดขึ้นมาใหม่นะคะในลักษณะที่ว่าบ้านในดวงใจที่เจและทีมงานไปดูพร้อมกันเนี่ยแล้วทุกวันนี้ยังจำได้จำดีเทลและรายละเอียดของบ้านแต่ละหลังได้ค่ะเราไปดูกันว่าปีนี้จะมีบ้านหลังไหนที่อยู่ในดวงใจของเราและทีมงาน Asset Story บ้างนะคะมาที่ต้นปีกันก่อนเลยนะคะต้นปีเราจะมีบ้านหลังหนึ่งที่มีคาแรคเตอร์ที่โดดเด่นและชัดเจนมากค่ะที่เจตั้งชื่อว่าเวก้านะคะตอนนี้มีเจ้าของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคือบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ดีไซน์เขาโดดเด่นมากอะค่ะโดยจุดเด่นของบ้านเวก้านะคะถ้าใครที่ดูรีวิวบ้านของในช่องเจมาตั้งแต่เริ่มทำเลยก็ได้นะคะจะรู้เลยว่าบ้านหลังนี้มีคาแรคเตอร์ที่ชัดเจนมากและไม่มีใครซ้ำได้เลยจริงๆนะคะทั้งสิ่งแวดล้อมรอบบ้านเขานะคะและตัวคาแรคเตอร์บ้านที่ชัดเจนขนาดนั้นนะนอกจากโลเคชั่นเขาจะดีแล้วนะคะคาแรคเตอร์เขาชัดนี่แหละค่ะฟังก์ชันการใช้งานก็ดีด้วยเช่นกันค่ะและที่สำคัญเป็นแบบ fully smart home ตั้งแต่บ้านที่เคยรีวิวมานะหลังนั้นอะ fully smart home ที่สุดละหลังถัดมานะคะอยากยกให้กับ Irina ค่ะซึ่งเขามีบ้าน2แบบในโครงการเดียวกันเนาะโครงการเขามี8หลังเนาะจะมีบ้าน2แบบคือบ้านพูวิลล่ากับอีกหลังหนึ่งที่เป็นแบบสวนนะคะคือที่เจให้บ้านหลังนี้เป็นหนึ่งในดวงใจก็คือเข้าไปแล้วเราจะรู้เลยว่าทุกดีเทลอะค่ะเขามีความสำคัญทั้งหมดมีการออกแบบใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆอย่างเงี้ยค่ะและตัวบ้านนะคะไซส์เขาคอมแพคกำลังดีค่ะก็เหมาะเป็นบ้านที่อยู่แบบประมาณ2คนนะคะหากจะมีลูกอาจจะเป็นลูกเล็กอีก2คนอย่างเงี้ยค่ะก็ยังอยู่ได้นะซึ่งตอนนี้นะคะอัปเดตสเตตัสล่าสุดก็คือยังรอเจ้าของตัวจริงอยู่นะสำหรับเจก็เป็นบ้านที่คุ้มค่านะคะตอนนี้ใครมาต่อราคาก็อาจจะปิดดีลให้ได้เลยนะคะแอบขายบ้านไปด้วยนะแต่จริงๆเป็นบ้านที่ส่วนตัวเราชอบจริงๆเลยค่ะขนาดดีเทลพวกงานผ้าม่านเขายังมีเลยนะบ้านหลังถัดมานะคะอยากยกให้ Jazz Diamond นะคะจริงๆคือบ้านหลังนี้เป็นบ้านชั้นเดียวที่สำหรับเจแล้วมันลงตัวและมีคาแรคเตอร์ของพี่ Developer ท่านนี้มากๆเลยค่ะคือจุดเด่นของท่านเนี้ยเขาจะนอกจากคุมงบเก่งนะคะโลเคชั่นดีให้เนื้อที่ดินเยอะนะบ้านหลังเนี้ยคาแรคเตอร์เขามันจะมีความรู้สึกเหมือนเป็นบ้านพักผ่อนตากอากาศอะที่มีกลิ่นอายความเป็นมาเฟียอยู่อะแต่ไม่ใช่ว่าคนเข้าไปอยู่ไม่ได้นะคืออย่างเจเข้าไปอะเจก็อินนะมันสวยแล้วมันลงตัวค่ะแบบมันเป็นคาแรคเตอร์เรื่องของคนเนี้ยจริงๆนะคะก็เลยต้องยกให้เขานะสำหรับแจ๊ดไดมอนด์ค่ะแอบขายของกันนิดนึงนะตอนนี้เหลือหลังสุดท้ายในโลเคชั่นเดิมนะคะแต่ว่าที่โลเคชั่นใหม่พรีเมียมกว่าเดิมนะคะแต่ว่าราคาก็จะขึ้นมาอีกนิดนึงนะอันนั้นก็จะมีอีกประมาณ4หลังค่ะก็เนื้อที่ดินเป็นไร่เลยค่ะหากใครที่อยากได้บ้านชั้นเดียวนะคะที่อยู่บนเนื้อที่ประมาณ1ไร่ในเมืองก็ลองดูบ้านหลังนี้เป็นตัวเลือกได้นะต่อไปเจมาเจอบ้านวิเวียนค่ะบ้านวิเวียนนี้หลายคนเจว่าต้องสัมผัสได้เวลาเจไปรีวิวบ้านวิเวียนน่ะจะรู้สึกเลยว่าเจชอบบ้านหลังนี้จริงๆเพราะว่าโดยคาแรคเตอร์บ้านทั้งหมดที่มีนะคะในตลาดเจเป็นคนหนึ่งที่อินกับบ้านสไตล์คลาสสิกโมเดิร์นมากๆเลยนะซึ่งบ้านวิเวียนก็ตอบโจทย์ในลักษณะนั้นนะคะมันมีความโคซี่อบอุ่นแล้วมันก็มีความเป็นแบบลักชัวรี่ด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็อยู่ในการเวลานะสำหรับเจเลยรู้สึกว่าอยากยกให้บ้านวิเวียนหลังนี้ค่ะเป็นหนึ่งในใจที่ทุกวันนี้ก็ยังคิดถึงเขาอยู่นะคะรวมถึงลูกค้าหลายคนก็คิดถึงเขาอยู่นะแต่เขามีแค่หลังเดียวนะคะต่อไปอยากที่จะพูดถึงบ้านอีวานแอนด์อีฟเชื่อว่าหลายท่านน่าจะรู้ว่าอีวานแอนด์อีฟคนทำน่าจะเป็นคนเดียวกันซึ่งใช่ค่ะแล้วน้องทีมงานก็ดันตั้งชื่อได้แมทกันพอดีมีอยู่2หลังในโครงการเดียวกันนะคะเป็นบ้านรีโนเวท
แต่ว่าเป็นบ้านรีโนเวทที่คือถ้าเราไม่เห็นแบบบ้านเก่าๆในโครงการอะเราจะแทบดูไม่ออกเลยว่าบ้านหลังนี้ค่ะแบบรีโนเวทหรอเนี่ยค่ะเพราะว่ามันแทบจะไม่เหลือเขาโครงเดิมแล้วอะค่ะใช่ส่วนตัวแล้วนะคะนอกจากรสนิยมเทสดีของเจ้าของบ้านที่เขาทำบ้านหลังนี้แล้วนะเจยังยกให้ได้ในแง่ของฟังก์ชันการใช้งานและสระว่ายน้ำที่มีกิมมิคค่ะหลังหนึ่งก็จะเป็นตัว L ใช่ไหมคะอีกหลังหนึ่งก็จะยาวมากๆเลยนะคะก็นอกจากที่จะเหมาะซื้ออยู่อาศัยเองนะคะก็เหมาะที่จะซื้อลงทุนด้วยนะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะบ้านถัดไปเป็นบ้านที่มีสนามกีฬาอยู่ที่บ้านค่ะคือบ้านหลังนี้ส่วนตัวเจชอบตรงที่มูดโทนสีเขาอะค่ะคือถ้าเป็นบ้านปีที่แล้วอะค่ะทุกคนจำบ้านที่ชื่อว่าซันนิวาได้ไหมคะไอตัวซันนิวาเนี่ยคือเจ้าของอยู่กันกับที่ทำบ้านโนอาลองสังเกตโทนสีแล้วก็การที่เขาเลือกจบแมททีเรียลในบ้านดูค่ะมันจะเหมือนกันเป๊ะเลยใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะเพราะว่าเขาเป็น developer ท่านเดียวกันนะคะที่เจให้หลังนี้ขึ้นมาอีกในปีนี้นะคะเพราะว่าโทนสีนี่แหละมันให้คาแรคเตอร์ที่มันไม่ซ้ำกับ developer ท่านอื่นนะคะแล้วมันก็เป็นบรรยากาศแบบใหม่ที่สวยงามและลงตัวนะคะสำหรับบ้านหลังนี้น่าจะมาได้สักเกินครึ่งทางแล้วนะคะเพราะว่าใน YouTube ของเจตอนนี้คือ4เดือนที่ผ่านมาแล้วนะคะถ้าเราเหนื่อยนะคะหรือว่าอยากเบรกนิดนึงนะคะก็ไปกินขนมหวานที่หวานดีแล้วนะคะส่วนอันนี้เป็นกาแฟค่ะก็จะมีขายเฉพาะสาขาที่มีกาแฟขายนะคะเช่นสาขาสามกษัตริย์ที่เชียงใหม่ค่ะแล้วก็สาขายโสธรนะคะอร่อย แอบถ่ายอินแบรนด์ตัวเองเฉยเลยนะคะต่อมานะคะมาที่บ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังหนึ่งที่เจไม่เคยเห็นใครทำบ้านสไตล์ญี่ปุ่นที่ราคาสูงมาก่อนในเชียงใหม่นะคะคือเจ้านี้ถือว่าค่อนข้างที่จะก้าวข้ามอะไรมาพอสมควรเลยนะซึ่งแล้วเขาทำสำเร็จด้วยนะคะเพราะว่าโครงการนี้นะคะปิดการขายได้ไวมากในเฟสแรกนี่ไม่น่าจะเกิน7 วันนะคะคือจองไปไวมากจริงๆอ่ะด้วยราคาเขาด้วยค่ะเนื้อที่ดินที่ได้นะคะและฟังก์ชันที่ได้แล้วในบ้านอ่ะบรรยากาศมันอบอุ่นมากค่ะซึ่งที่พูดไปทั้งหมดนะคะคือบ้านโมริค่ะซึ่งตอนนี้ก็เปิดโลเคชันใหม่นะคะตอนนี้เปิดที่เฟสที่1ไปแล้วนะคะก็จองไปละ4 หลังนะคะหากใครสนใจโมริก็ลองมาดูบ้านตัวอย่างเขาได้นะคะหลังนี้ให้ในแง่ฟังก์ชันแล้วก็ความอบอุ่นค่ะโคซี่มันอยู่ง่ายๆแล้วก็ได้ที่ดินใหญ่อย่างเงี้ยค่ะคือท้ายที่สุดแล้วเจมองว่าพอเราผ่านช่วงโควิดมาสิ่งหนึ่งที่เจรู้สึกนะว่าทุกคนอะไลฟ์สไตล์ชีวิตเปลี่ยนไปคือทุกคนมีความสุขกับการอยู่ที่บ้านกับครอบครัวที่อบอุ่นอะไรเงี้ยค่ะการมีน้องหมาน้องแมวการมีพื้นที่สีเขียวในบ้านเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะก็ไม่แปลกนะคะที่โครงการนี้นะคะเขาจะประสบความสำเร็จแล้วก็ขายหมดไวมากๆเลยนะต่อมานะคะเป็นผลงานของ Loft Construction ค่ะจริงๆปีนี้มีด้วยกันถึง3 หลังนะคะเจขอพูดแบบรวมๆแล้วกันค่ะคือคาเปล่าโลเรนโซและก็เดอะครามเนตนะคะที่เพิ่งลงกันไปนะคะส่วนตัวแล้วนะอยากพูดรวมๆเลยเพราะว่าเขาทำได้ดีในแง่ของฟังก์ชันการใช้งานนะคะสังเกตว่าบ้านแต่ละหลังนะคะมันจะแตกต่างกันตั้งแต่เนื้อที่ดินคือรูปทรงที่ดินที่ได้มาปุ๊บเป็นยังไงนะคะทางสถาปนิกหรือดีไซเนอร์นะคะเขาจะออกแบบนะคะไปให้มันเหมาะสมกับแต่ละที่ดินผืนนั้นนะคะและเขาคำนวณพวกทิศทางลมนะคะและแสงค่ะจุดเด่นของคาเปล่าและโลเรนโซนะคะคือสังเกตเห็นว่าเขาจะมีเทอร์เรสนะคะตรงกลางบ้านนะคะซึ่งตรงนั้นน่ะเขาทำเพื่อลมนะคะที่จะผ่านอย่างเงี้ยค่ะไปตรงกลางบ้านเพื่อที่จะได้ระบายอากาศของตัวบ้านเองนะคะบ้านจะได้ไม่ร้อนจนเกินไปแล้วก็ช่วยในแง่ของการประหยัดพลังงานได้ด้วยนะคะและแง่ของการช่องลมค่ะทำให้เวลาเราอยู่แต่ละจุดภายในบ้านอ่ะมันก็จะเย็นสบายไปทั้งปีนะและที่แบบไม่พูดไม่ได้เลยนะคะคือเรื่อง Interior Design ค่ะภายในบ้านคือสวยแล้วลงตัวทุกหลังเลยนะบ้านหลังถัดไปนะคะจะเป็นบ้านชั้นเดียวรีโนเวทเหมือนกันคือเราไม่พูดถึงบ้านหลังนี้ไม่ได้เพราะว่าส่วนตัวเจนะเจรู้สึกว่า
พี่สถาปนิกท่านนี้เขาก้าวออกจากคอมฟอร์ตโซนของบ้านในตลาดในเชียงใหม่นะคะแล้วมันทำให้บ้านของเขามันมีคาแรคเตอร์ที่ชัดเจนมากเลยนะก็คือ Art and Craft นะคะก็นอกจากมันเป็นงานรีโนเวทเนาะเขาก็เอาในแง่ของแบบพวกงานแฮนด์เมดอะค่ะเข้ามาตกแต่งภายในบ้านค่ะและโทนสีที่เขาเลือกใช้ด้วยเจยังไม่เคยเห็นโทนสีที่เขาเลือกใช้แบบเนี้ยไปอยู่ในบ้านหลังอื่นๆนะนั่นแหละก็เลยอยากที่จะพูดถึงบ้านหลังนี้นะคะซึ่งบ้านหลังนี้ตอนนี้ขายพร้อมผู้เช่านะคะหากใครสนใจก็ลองติดต่อเข้ามาดูเพราะว่าราคาตอนนี้ก็ลดไปที่ 7.5 ล้านแล้วค่ะและขายพร้อมผู้เช่าเดือนละ 65,000 เลยนะลองกดคำนวณยิวดูนะคือประมาณ 8% ถึง 10% เลยค่ะอันนี้คือเป็นเรทที่สามารถทำได้จริงนะคะในเชียงใหม่ค่ะต่อมาจะเป็นบ้าน Black and White นะคะซึ่งบ้านหลังนี้หากใครดูรีวิวแล้วอาจจะนึกถึงกลิ่นอายของเป็น Hanley House ใช่ไหมคะเพราะว่า Hanley House เนี่ยเป็นบ้านผลงานชิ้นแรกที่เจเคยไปรีวิวบ้านของสถาปนิกและ developer ท่านนี้นะคะและพอมาเป็น Black and White ปุ๊บเขาก็ยังไม่ทิ้งกลิ่นอายความเป็นมินิมอลโมเดิร์นจริงๆของเขาไปนั่นเองค่ะสังเกตว่าเส้นสายเขาจะน้อยมากๆแล้วไฟต่างๆนะคะเขาจะจัดได้ลงตัวมากๆเลยค่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะและจริงๆแล้วมันจะมีบ้านหลังหนึ่งที่เขาอุบไว้อยู่นะคะจริงๆมันต้องเสร็จเดือนนี้แต่ด้วยความที่ว่าดีเทลมันลากยาวไปประมาณปีหน้านะคะประมาณมกราคมเดี๋ยวเราได้ดูบ้านหลังนี้กันเจ๊บอกเลยว่าใครได้ทั้ง Black and White และบ้านหลังที่กำลังจะเสร็จจะรู้สึกแบบไม่เสียดายเงินเลยนะเพราะว่ามันคุ้มค่าจริงๆค่ะแล้วมันก็สวยลงตัวต่อมานะคะไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นช่วงเวลาเดียวกันที่เจได้ไปรีวิวบ้านสไตล์ Modern Tropical และลงรีวิวใกล้เคียงกันมากเลยนะเจจะขอพูดรวมๆกันเลยนะเห็นไหมคะว่าบ้านปีนี้ปี 2024มีบ้านหลายหลังมากๆเลยนะคะที่สวยมากลงตัวมากแล้วมีคาแรคเตอร์ที่ชัดเจนมากเลยค่ะตอนนี้เจกำลังดูถึงฮอก้าค่ะตรงนี้อยู่7 ยอดนะคะมีอยู่4หลังตอนนี้ขายไปละ1หลังนะคะแต่ว่าแต่ละหลังจะแตกต่างกันหมดเลยนะซึ่งก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะได้รีวิวบ้านหลังต่อไปแล้วนะก็จะใกล้เสร็จแล้วนะคะต่อมาจะเป็นเลนทีค่ะบ้านไม้ใต้ต้นฉ่ำฉานะคะอันนี้เป็นอีกบ้านหลังหนึ่งที่ทำโดยอาจารย์สถาปนิกชื่อดังของมช.นะคะที่คอมแพคไซส์กำลังดีค่ะอยู่ง่ายๆอยู่สบายๆ2 คน 3 คนอะไรเงี้ยค่ะอยู่วัยเกษียณชิวๆอะไรเงี้ยและก็มีวิวสวยนะคะมีต้นจามจุรีคู่อยู่2 ต้นนะเพราะเดี๋ยวนี้ก็หาที่ดินในคาแรคเตอร์ลักษณะเนี้ยที่มันโดดเด่นแบบเนี้ยก็ค่อนข้างยากแล้วนะคะต่อไปจะเป็นบ้านฟิลรีสอร์ทชั้นเดียวค่ะบ้านหลังนี้เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งที่พูดกันตรงๆว่าน้องทีมงานและเจเองบอกว่าเฮ้ยมันเป็นบ้านในฝันที่ถ้าท้ายที่สุดแล้วไม่ต้องทำงานเลยนะคะก็น่าจะเลือกบ้านหลังนี้อย่างเงี้ยมันเป็นบ้านในลักษณะนั้นนะคะอยู่ท่ามกลางป่าด้วยค่ะแต่ว่าสำหรับเจที่ทุกวันนี้ต้องออกบ้านนะคะไปเปิดบ้านให้ลูกค้านะคะแล้วก็ไปรีวิวบ้านก็คือออกบ้านทุกวันนะก็ยังจะไม่เหมาะสมกับบ้านหลังนี้นะเพราะบ้านหลังนี้คือเหมือนอยู่ในถ้ำเลยค่ะเอาไว้พักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอากาศดีมากเลยนะรวมถึงหากเป็น Modern Tropical ของปีนี้นะคะเราจะไม่พูดถึงบ้านมูนลิทเฮาส์ไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าบ้านหลังนี้เขาสวย24 ชั่วโมงเลยค่ะบ้านหลังนี้เป็นอีกหลังหนึ่งที่สำหรับเจนะเป็นบ้านที่ reasonable price มากเลยแต่อาจจะต้องเข้าใจในบริบทของคำว่าชุมชนนิดนึงนะคะเพราะว่าบ้าน Luxury หลายๆหลังจะเลือกตั้งอยู่ในโครงการหมู่บ้านใช่ไหมคะแต่ว่าบ้านหลังนี้เขาตั้งอยู่นอกโครงการที่เรียกว่านอกโครงการจริงๆค่ะก็ตอนนี้ก็รอเจ้าของอยู่นะถือว่าเป็นราคาที่ดีเลยนะคะต่อไปบ้านที่เจอยากพูดถึงนะคะคือบ้าน2 ชั้นค่ะหลังเนี้ยราคาดี5 ล้านต้นๆอยู่ตรงลมโชคนะคะหลังเนี้ยอยากพูดถึงในแง่ของดีไซน์การตกแต่งนะคะที่เจมักจะพูดในรีวิวบ้านหลังนี้อยู่เสมอเนาะว่าบ้านหลังเนี้ยเหมาะสำหรับคนที่อยากอยู่ในเมืองนะคะ
แล้วก็อาจจะซื้อพวกเฟอร์นิเจอร์น้อยชิ้นมาแต่งบ้านหลังเนี้ยมันก็คือขนาดเลยนะมันก็อยู่ได้ละอย่างเงี้ยค่ะมันมีคาแรคเตอร์ของมันที่มันชัดเจนเนาะบ้านถัดไปนะคะที่ทุกวันนี้ยังตราตรึงอยู่ในใจคือบ้านพินเทเลสริมเลคค่ะด้วยคือบ้านหลังเนี้ยคือวิวทิวทัศน์เขากินขาดมากจะเรียกชนิดที่เรียกว่ามากจริงๆเพราะตอนนี้เจ๊ก็ไปเปิดบ้านหลังเนี้ยให้ลูกค้าดูประมาณ 2-3 ท่านละทุกครั้งที่ไปนะคะมันประทับใจอย่างบอกไม่ถูกค่ะคือประทับใจในแง่ของที่ว่าเวลาเราเข้าไปในบ้านปุ๊บเนาะเราจะเห็นวิวทะเลสาบสุดลูกหูลูกตาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะเห็นภูเขาอะค่ะมาอยู่ข้างหลังของทะเลสาบอีกทีนึงเงี้ยค่ะแล้วก็ในทุกๆวันอะเราตื่นมาเราจะเจอวิวนี้อย่างเงี้ยค่ะน่าจะดีมากๆเลยเนาะสำหรับคนที่ได้บ้านหลังนี้ไปครอบครองนะตอนนี้เรามาท้ายปีกันแล้วนะคะบ้านที่เจจะพูดถึงตอนนี้นะคะจะเป็นบ้านที่มีดีไซน์ที่โดดเด่นนะเป็นบ้านเดี่ยวที่ราคาจับต้องได้นะคะเพราะเขาราคาเริ่มต้นเพียง 6.5 ล้านบาทเท่านั้นนะคะบ้านหลังนี้ The Iconic Modern House นะคะโดยบ้านหลังนี้ส่วนตัวนะเจรู้สึกว่ามันตอบโจทย์ในแง่ของคือปกติถ้าเราไปซื้อบ้านในโครงการใช่ไหมคะเราจะต้องอยู่แค่ในบ้านเราไม่สามารถออกไปแบบใช้ชีวิตอยู่บริเวณรอบบ้านได้หรือแม้แต่ว่าเรานั่งอยู่บนแบบโซฟาแล้วก็ดูทีวีเรายังต้องปิดม่านนะคะแต่ว่าบ้านหลังนี้เขาได้นำเพนพอยต์จุดนี้มาเป็นจุดแข็งของเขานะคือเราจะใช้พื้นที่ common area ทั้งหมดของบ้านนะคะและบริเวณพื้นที่สีเขียวรอบบ้านได้โดยที่เราไม่ต้องกลัวว่าใครจะมามองเลยนะเพราะว่าด้านข้างที่เป็นเพื่อนบ้านนะคะเขาไม่มีช่องเปิดที่จะมองเข้ามาอย่างบ้านเราได้เลยค่ะก็เลยอยากที่จะยกในแง่ของดีไซน์บ้านหลังนี้ไว้นะและอีกอย่างสถาปนิกที่เขาออกแบบให้ก็คือเก่งมากๆเลยค่ะก็เลยต้องขอพูดนิดนึงนะและบ้านหลังสุดท้ายที่ไม่ได้พูดในปีนี้นะคะไม่ได้เลยเพราะมันคือบ้านรีโนเวทจริงๆมันคือหลังแรกของเจค่ะเพราะว่าเป็นบ้านที่รับเข้ามาแล้วก็ตั้งใจรีโนเวทกับน้องมากค่ะแล้วก็ราคาดีมากเลยนะนั่นก็คือจามิวนั่นเองค่ะโดยบ้านหลังนี้นะที่เจคิดนะตอนแรกเราไปเจอสภาพเขาไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะสภาพคือมาดีเลยเพราะว่าบ้านหลังนี้ไม่เคยมีคนอยู่จริงๆก็เท่ากับว่าถ้าจะเป็นบ้านหลังใหม่เลยแหละค่ะแล้วมีที่ดินสวยที่ดินมันจะคล้ายๆถุงเงินนะคะแล้วมันมีสเปซข้างๆเยอะมากเจ๊ก็เลยเอามาใส่ที่จอดรถข้างๆเนี่ยก็ยังเหลือพื้นที่ทำสวนอีกนะคะแล้วข้างในก็พยายามปรับให้มันเป็นฟังก์ชันที่มันลงตัวและใช้งานได้จริงโดยที่จะแบ่งแต่ละจุดเป็นแต่ละห้องอย่างเงี้ยค่ะและการตกแต่งและดีไซน์ทุกอย่างนะคะและการแมทสีทุกอย่างในบ้านเจเป็นคนทำหมดเลยค่ะ ก็เลยจะภูมิใจนิดนึงนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะและนี่คือทั้งหมดของบ้านสวยในดวงใจของ Asset Story ในทีมงานนะคะจะเอาจริงๆนะหลายคนน่าจะต้องคอมเมนต์บ่นเจนิดนึงนะว่าเฮ้ยนี่มันยกมาทั้งปีเลยนี่นาก็ถูกต้องอย่างที่เจจั่วหัวคลิปไว้ใช่ไหมคะว่าปีนี้มันเป็นปีที่บ้านสวยมากๆเลยในเชียงใหม่และที่สำคัญนะคะคือเจค่อนข้างคัดสรรบ้านที่สวยแล้วดีไซน์ลงตัวค่ะและราคาดีนะคะมาให้เพื่อนๆนั่นเองค่ะและอีกหนึ่งสิ่งสุดท้ายของปี 2024 นะคะที่จะไม่พูดไม่ได้เลยนะคะเจและทีมงาน Asset Story ทุกคนนะคะขอขอบคุณทุกๆแรงซัพพอร์ตนะคะมาจากทุกๆช่องทางเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น TikTok นะคะ IG มาจาก YouTube เองนะคะรวมถึงลูกค้าที่น่ารักหลายท่านที่ติดต่อมาซื้อบ้านกับเจนะคะเจอยากขอบคุณมากๆเลยนะเพราะว่าทุกท่านนะคะเป็นแรงซัพพอร์ตที่ทำให้เรามีโปรดักชันดีๆแล้วก็พาทุกคนไปรีวิวบ้านสวยๆนะคะมาฝากกันเรื่อยๆในทุกๆสัปดาห์นั่นเองค่ะและปีหน้านะคะอยากบอกเลยว่ากำลังใจดีๆที่เจและทีมงานมีแบบนี้ค่ะมันจะออกดอกออกผลนะคะให้ทุกท่านได้เห็นงานโปรดักชันของเจและทีมงาน Asset Story ที่ดีขึ้นไปอีกนะคะอาจจะเห็นไกลๆในคลิป1-2 คลิปที่ผ่านมานี่ละแต่มันยังไม่ฟูลซะทีเดียวนะคะลองดูนะคะว่า
การพัฒนาของเราได้ถึง Asset Story นะคะปีหน้าจะเป็นยังไงต่อนะคะเจอาจจะมีช่องเพิ่มขึ้นมานะโดยที่เจเอาจริงๆคือเจอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะและจริงๆก็ตอบเองทุกคอมเมนต์ด้วยเช่นกันค่ะนั่นแหละก็เลยอยากจะบอกว่าทุกๆคอมเมนต์ที่พิมพ์กันเข้ามานะคะเจอ่านหมดนะแล้วก็อะไรที่ปรับได้ก็เอามาปรับหมดเลยค่ะและเช่นกันนะคะเหมือนที่บอกเลยนะปีหน้าเจอาจจะมีรายการที่พูดถึงผ่านมุมมองของสถาปนิกหรือ developer นะคะที่ทำไมเขาทำบ้านในลักษณะนี้รอติดตามผลงานกันได้เลยนะคะเพราะว่าก่อนอื่นแล้วเจต้องไปเพิ่มทีมงานก่อนนะเพราะทีมงานตอนนี้ที่มีอยู่นะคะก็ค่อนข้างที่จะงานแน่นกันแล้วค่ะถ้าหากเพิ่มขึ้นมาตอนนี้ก็อาจจะโดนน้องบ่นได้นะคะข้างหลังกล้องก็ยังกำลังบ่นกับหัวเราะกันอยู่นะคะตอนนี้และสุดท้ายนี้นะคะขอสวัสดีปีใหม่ทุกท่านเลยนะคะหากใครที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวทั้งต่างประเทศและในประเทศนะคะหรือว่าจะกลับบ้านนะคะก็ขอให้ขับขี่รถปลอดภัยเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะคะสุขภาพแข็งแรงทุกคนทั้งคนที่อยู่ที่บ้านนะคะและตัวท่านเองด้วยนะขอให้ปีหน้านะคะเฮงๆรวยๆไปด้วยกันอีกค่ะ